เคยไหมคะออกกำลังกายตามโปรแกรมเป๊ะพักผ่อนก็พอแต่ยังรู้สึกร่างกายไม่ฟื้นตัวเต็มที่บางวันร่างกายมันต้านไหวทั้งที่ใจยังสู้สุดแรงวันนี้กิ๊บจะพาทุกคนมาพบกับพลังที่ฟื้นได้ทางเลือกใหม่ของคนที่ไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ร่างกายถึงขีดจำกัดหลายคนเทใจให้การซ้อมแต่ลืมว่าหลังเบิร์นคือช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการการดูแลที่สุด Recovery ไม่ใช่แค่การพักแต่คือกระบวนการเติมพลังที่เปลี่ยนวันล้าให้กลายเป็นวันพร้อมอีกครั้งMN Medical Clinic ศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่ให้บริการทั้งการส่งเสริมสุขภาพการฟื้นฟูร่างกายและการปรับสมดุลเฉพาะบุคคลด้วยหนึ่งในบริการเด่นคือสูตร Recovery Drip ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเช่นนักกีฬาผู้ที่ออกกำลังกายอย่างเข้มข้นรวมถึงผู้ที่ต้องการการฟื้นตัวจากความล้าสะสมในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพสวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนะคะคุณปริญญานะคะแห่ง MN Medical Clinic ค่ะสวัสดีครับคุณสวัสดีค่ะโอ้โหคลินิกนี้นะเรียกได้ว่าเป็นคลินิกแนวใหม่นะคะเชิงนวัตกรรมนะซึ่งเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเชิงรุกหรือที่เราเรียกว่าเป็น proactive health นะคะวันนี้คงต้องมีเรื่องที่จะต้องสอบถามนะเพื่อให้หลายๆคนนะคะเห็นภาพในส่วนของ direction แล้วก็ทิศทางต่างๆในวันนี้นะคะมาเริ่มที่คำถามแรกนะคะครับผมคุณนิวคะวิสัยทัศน์ของ MN Medical Clinic คืออะไรคะทาง MN Medical Clinic ของเรานะครับมีการดูแลสุขภาพเชิงรุกนะครับหมายความว่าคนไข้เราเนี่ยไม่ต้องให้ป่วยก่อนถึงมารักษาเราเน้นเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันดูแลสุขภาพก่อนที่จะป่วยนะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับถ้าสมมุติว่าป่วยแล้วเนี่ยคนไข้จะต้องมาจ่ายนู่นจ่ายนี่เพื่อการรักษาเนาะค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นที่คลินิก MN Medical จะเน้นเรื่องของการดูแลสุขภาพก่อนที่จะป่วยเป็นหลักก็จะมีพวกวิตามินอื่นๆเยอะแยะมากมายวิตามินดีหลักๆนะครับแล้วก็วิตามินพวกที่เสริมเพื่อภูมิคุ้มกันร่างกายแล้วก็ในเรื่องของคลินิกเองนะครับเรามีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในยุคปัจจุบันด้วยนะครับจะเห็นว่าทาง MN Medical Clinic เนี่ยเรามีระบบ Telemedicine โอ้โหยกตัวอย่างนะครับคุณกิฟต์อย่างว่าช่วงปกติเราไปหาคุณหมอใช่ไหมครับเราก็จะต้องไปพบคุณหมอเพื่อปรึกษาและตรวจเลือดก่อนหลังจากนั้นครั้งที่2เนี่ยคนไข้จะต้องกลับมาเพื่อที่จะมาปรึกษาแพทย์เพราะว่าผลเลือดออกใช่ไหมครับทาง MN Medical Clinic เนี่ยของเรามีเรื่องของการใช้ Telemedicine เข้ามาเพื่อประหยัดต้นทุนคนไข้ไม่ให้เดินทางมาที่คลินิกอีกครั้งหนึ่งลดความแออัดของคลินิกด้วยนะครับแล้วก็รับยาได้เลยหลังปรึกษาแพทย์จาก Telemedicineโอ้เรียกได้ว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้คนโดยเฉพาะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนปัจจุบันมากๆถูกต้องครับเรื่องที่อยากที่จะแจ้งทุกคนนะครับโดยปกติเนี่ยคนไข้ในกรุงเทพมหานครนะครับไลฟ์สไตล์ของคนไข้เนี่ยหรือคนทั่วไปเนี่ยเราจะชอบหลังเลิกงานเนี่ยจะดึกนะครับกว่าจะกลับบ้านอะไร1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มเนี่ยนะครับที่คลินิกเราเนี่ยจะมีการสแตนด์บายแอดมินที่เป็นพยาบาลนะครับช่วยตอบคำถามหลักๆหลายๆข้อนะครับเชิงลึกที่คนไข้เนี่ยจะต้องถามมาในอินบ็อกซ์นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเรากลับไปถึงบ้าน4 ทุ่มเนาะเราก็อยากที่จะแชทหาคนที่มีความรู้เนี่ยปรากฏว่าคนพวกนี้หลับไปแล้วหรือหมดเวลางานนะครับที่คลินิกเราเนี่ยเรามีการสแตนด์บายพยาบาลนะครับและผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแพทย์เนี่ยนะครับที่ไม่ได้เชิงลึกมากซึ่งต้องใช้แพทย์นะครับเรามีพยาบาลคอยตอบถึงเที่ยงคืนเลยหมายความว่าตอบเที่ยงคืนเนี่ยตอนนี้ที่แชทที่ MN เราก็มีการตอบกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอโอ้โหเรียกได้ว่า MN Medical Clinic นะคะเป็นเพื่อนแท้เรื่องสุขภาพให้กับทุกคนจริงๆค่ะทั้งในส่วนของการดูแลนะเชิงป้องกันนะคะแล้วก็ยังดูแลครบทุกองศาด้วยในแบบองค์รวมนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่เรียกได้ว่าพร้อมใช้แล้วก็เติมเต็มศักยภาพได้ในทุกๆวันค่ะ
คุณนิวคะสำหรับMN Medical Clinic นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีสูตรในเรื่องของการดูแลสุขภาพหลายๆสูตรเลยแต่มีสูตรหนึ่งนะคะซึ่งกิ๊บสนใจมากๆเลยที่ชื่อว่า Recovery Drip นะคะซึ่งเป็นสูตรที่นักกีฬามักจะนิยมใช้นะว่าแต่แรงบันดาลใจในการพัฒนาสูตรนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยจบคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามาครับ ค่ะ เริ่มจากการเป็นนักกีฬากีฬามาแล้วก็เราอยู่ในแวดวงของนักกีฬาเนาะแล้วก็จะรู้จักนักกีฬาเกือบทุกสาขาชนิดเลยนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยพอผมได้มาเปิดคลินิก MN Medical เนี่ยนะครับเราก็รู้จักเพื่อนคนหนึ่งครับที่เปิดร้านนวดนักกีฬาเราก็ได้คุยกันแล้วก็ได้คุยกันเรื่อง business นะครับเข้าไปว่าเราจะแบบมาเมิร์จกันยังไงดีเราจะมาอัดแอปเรื่องการแพทย์กับการนักกีฬากันยังไงดีก็ได้มีความคิดที่ว่าเขาเนี่ยจับมือกับนักกีฬาวิ่งระยะไกลนะครับหรือเทรลรันนิ่งมาหลายคนแล้วผมก็เลยได้คิดไอเดียมาว่าเฮ้ยของเรามีพวกวิตามินใช่ไหมครับเรามีพวกการดูแลสุขภาพเชิงลุกอย่างที่บอกไปนะครับผมก็เลยกับคุณหมอสมนึกเนี่ยนะครับแล้วก็ทีมนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยก็มานั่งคุยกันว่าถ้าเราจะทำแบบนี้เราใช้โดยกรดอะมิโนโปรตีนเนี่ยจะดีไหมคุณหมอก็ให้ความคิดเห็นมาว่ามันก็น่าจะดีนะเพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีใครทำกันเรื่องพวกนี้ผมก็เลยลองเอาสูตรนี้ครับใช้กับนักกีฬาวิ่งคนหนึ่งก่อนนะครับโดยที่มาตรวจนะครับเพราะว่าจุดแข็งของ MN ของเราคือเราจะต้องวัดผลได้แล้วก็เห็นผลเป็นตัวเลขไม่ใช่ความรู้สึกนี่อันนี้สำคัญใช่ครับเพราะว่าบางคนบอกว่าดีขึ้นแล้วแต่อะไรคือดีขึ้นใช่ไหมครับของเรามีการตรวจเลือดนะครับก่อนที่จะไปแข่งนะครับ7 วันนะครับแล้วก็พอแข่งเสร็จแล้วนะครับเนื่องจากเทรลเนี่ยวิ่งเทรลเนี่ยเขาใช้วิ่งวันบางทีเป็นวัน 2-3 วันนะครับก็หลังจากแข่งเลยนะครับปุ๊บสมมุติว่าอาทิตย์ปุ๊บวันจันทร์เช้าต้องมาเจาะเลือดเลยนะครับเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนของผลเลือดนะครับพอมาตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะมีการตรวจเลือดเนี่ยเราก็ได้ผลค่าหนึ่งใช่ไหมครับพอหลังเนี่ยเราก็ได้ผลค่าหนึ่งแล้วเราก็ทรีทเมนต์เป็น recovery dip เนี่ยแหละครับ1 อาทิตย์เพราะว่าการฟื้นตัวของนักกีฬาวิ่งเนี่ยมันควรโดยปกติแล้วเนี่ยผมเคยถามถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ1 เดือนหมายถึงว่ากว่าจะมาซ้อมได้เนี่ยใช้เวลา1 เดือนครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายเนี่ยของนักกีฬาวิ่งระยะไกลเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยใน1 เดือนนั้นแม้กระทั่งไปซ้อมหนักๆอะไรก็ไม่ได้นะผมก็เลยลองให้นักกีฬาคนนี้เนี่ยนะครับใช้สูตร recovery dip ไป1 อาทิตย์หลังจากนั้นนะครับก็ลองวัดผลจากหลังแข่งใช่ไหมครับจนมา1 อาทิตย์เนี่ยเราได้ค่าการอักเสบของร่างกายเนี่ยค่อนข้างดีและกลับมาเป็นปกติเลยนะครับปกติเลยค่ะใช่ครับเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีประโยชน์กับนักกีฬานะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าผมอยากจะทำต่อเรื่องนี้ต่อยอดเบื้องต้นเนี่ยผมได้ไปคุยกับวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพที่มหาวิทยาลัยเกษตรมาจริงๆทางคณบดีท่านก็ยินดีนะครับแต่ก็อาจจะต้องเขียนโครงการอะไรเยอะหน่อยแต่ก็เนื่องจากว่าของเราเริ่มต้นทำนะครับเราก็อยากที่จะพัฒนาสูตรอะไรวิธีการให้มันดูเหมาะกับนักกีฬาชนิดนั้นๆด้วยตอนต่อไปเนี่ยเราก็กำลังจะดูนักกีฬาชนิดอื่นที่ไม่ใช่วิ่งด้วยอย่างเช่นนักกีฬาฟุตบอลนะครับเพราะว่าเขามีเวลาพักแค่วัน2 วันบางทีต้องแข่งอีกแล้วก็เลยคิดว่ากำลังคิดต่อยอดไปในอนาคตอีกโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้คนที่มีเรียกได้ว่าเป็น active lifestyle นะคะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่เล่นหนักเลยนะคะเป็นนักกีฬาหรือว่าออกกำลังกายในฟิตเนสอย่างหนักหรือว่าคนทั่วๆไปนะที่เรียกได้ว่าฉันเนี่ยใช้ร่างกายมาอย่างหนักก็สามารถที่จะมีโอกาสดีๆแบบนี้ในการฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้ค่ะครับผมสวัสดีนะครับนายแพทย์สมนึกสิริพานทองนะครับวันนี้ก็จะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือการแพทย์เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับเดิมเนี่ยโดยทั่วไปการออกกำลังกายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักการแข่งขันนะครับก็คือเป็นนักชกมวยนักฟุตบอลก็ว่ากันไปแต่ต่อมาเราพบว่ามีนักกีฬาบางกลุ่มหรือบางชาตินะครับเพราะว่ามีความสามารถในการแข่งขันจนระดับโลกขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับแต่ว่าในชาตินั้นเนี่ยเขาจะได้เอาทางการแพทย์เข้าไปศึกษาด้วยนะครับ
ทีนี้ถ้าเดิมเนี่ยเราไปค้นในอินเทอร์เน็ตก็จะแนะนำเรื่องควรจะทำอะไรกินอาหาร5 หมู่ทั่วไปเนี่ยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับในการออกกำลังกายแต่ละที่จะมีความจำเป็นเฉพาะเรื่องนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปสังเกตดูคนที่วิ่งเป็นนักกีฬามาราธอนที่วิ่งชนะเนี่ยจะเป็นชาวเคนยานะครับซึ่งพวกนี้จะตัวผอมๆเกร็งๆนะครับเขามีกระบวนการในการเตรียมตัวนะครับหรืออย่างกรณีที่มีครั้งหนึ่งครับนักกีฬาจีนหญิงจีนนะครับวิ่งมาราธอนที่โอลิมปิกได้เหรียญทอง 6-7 คนเลยนะครับเขาตกใจมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นโค้ชหมานะครับตอนนั้นเรียกว่าเป็นกองทัพนักวิ่งของโค้ชหมาขึ้นมาเขาทำได้ยังไงผมจะให้ฟังนิดนึงนะครับว่าโค้ชหมาเนี่ยเขาบอกว่าการวิ่งแข่งขันกันเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือปอดต้องแข็งแรงปอดต้องแข็งแรงนี่ต้องทำอย่างไรก็คือต้องไปอยู่ในที่ออกซิเจนต่ำๆปอดจะได้เก่งนะครับเพราะฉะนั้นเขาเอานักกีฬากลุ่มนี้เนี่ยขึ้นไปวิ่งอยู่บนภูเขาหิมาลัยไปฝึกบนภูเขาหิมาลัยพอวิ่งข้างล่างปุ๊บได้เปรียบเนี่ยออกซิเจนมันสูงขึ้นใช่ไหมครับปอดแข็งแรงทีนี้เขาก็แปลกมากเลยนะครับคือในตำรายาจีนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีสมุนไพร2 ตัวนะครับคือเลือดเต่าผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาพัฒนาจากภูมิปัญญาเขาเองแล้วก็ตัวถังเช่านะครับเขาบอกว่าเขาให้นักกีฬาเขากินถังเช่ากับเลือดเต่านะครับปรากฏว่านักกีฬาเขาได้เหรียญทองประมาณ7 คนตอนนั้นทางโอลิมปิกสากลตกใจมากเลยว่าเขาต้องโดปแน่นอนปรากฏว่าวันนั้นสั่งให้กักตัวในปักกิ่งเลยนะครับจับนักกีฬาทุกคนกักตัวในปักกิ่งทันทีเพื่อตรวจสารโดปนะครับเพราะไม่มีเป็นธรรมชาติครับตอนนั้นมาถึงรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์ความรู้ทางด้านวิชาการกีฬาเนี่ยมันก้าวไปไกลมากแต่ทีนี้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเหมือนเราเรียนพละศึกษาตั้งแต่สมัยประถมมามันก็อย่างเงี้ยก็แต่มันไม่ใช่นะครับอย่างเช่นกรณีง่ายๆนะครับว่า1เนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยก็คือการทำงานของกล้ามเนื้อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อจะออกกำลังกายดีเนี่ยมันก็ต้องมีการเสริมกรดอะมิโนเข้าไปทีนี้ในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันจะสร้างกรดอะมิโนทั้งประมาณ22 ชนิดแต่มี8 ชนิดมันสร้างไม่ได้นะครับเราต้องกินเข้าไปเมื่อกินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันถึงจะเอาไปสร้างได้ใช่ไหมซึ่งเราก็คิดง่ายๆว่าก็ไปกินเวย์โปรตีนใช่ไหมครับซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ตรงโจทย์ก็ได้ใช่ไหมครับอย่างเช่นกรณีที่เป็นแอนดูแรนซ์ครับเช่นพวกที่วิ่งคาร์ดิโออ่ะพวกนี้ต้องการประมาณ 1.2 กรัมต่อกิโลกรัมคือไม่ต้องการสร้างบอดี้บิลดเออร์ใช่ไหมครับแต่ถ้าพวกที่เล่นกล้ามพวกเวทเทรนนิ่งหรือบอดี้บิลดเออร์เนี่ยคุณต้องกินกรดอะมิโนไปถึง 1.6 ถึง 1.7 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันมันต้องอัพขึ้นไปนะครับไม่งั้นสร้างไปแล้วก็หุ่นข้อแกงๆนิดกล้ามมันไม่ขึ้นไงเพราะฉะนั้นปริมาณโปรตีนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นนักกีฬากลุ่มไหนเป็นพวกกลุ่ม endurance หรือว่าเป็นกลุ่มคาร์ดิโอใช่ไหมครับในขณะเดียวกันถ้านักกีฬาที่เล่นแล้วต้องการความว่องไวของการตัดสินใจเช่นตีแบดเนี่ยมีตีแบดใช่ไหมตีแบดหรืออะไรที่ต้องการความไวๆเนี่ยใช่ไหมพวกนี้ก็จะต้องเตรียมวิตามินมากๆเพราะว่าทำให้สมองรวดเร็วหรือนักกีฬาใช่ไหมครับว่าอย่างนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยบางทีนาทีเดียวเนี่ยถ้าสปรินต์ชนะวิ่งเตะเลยนะพวกนี้ต้องการสปรินต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นระบบสมองต้องเร็วหัวใจก็ต้องวูบเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไปดูเนี่ยนักกีฬาที่เก่งๆเนี่ยบางทีแปลกมากอย่างมาโลน่าเนี่ยเตี้ยมาต้อด้วยซ้ำนะโอ้โหแต่เวลาสปีดเนี่ยครับคือนิดทีเดียวเนี่ยวิ่งแซงเขาเลยเข้าใจไหมแล้วหลอกเร็วใช่ไหมหลบหน้าหลบหลังเร็วเพราะฉะนั้นตรงนี้การแพทย์จะเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่พละศึกษาธรรมดานะครับแต่ว่ามันเป็นความเป็นเลิศตอนนี้การกีฬาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องแข่งขันนะครับแต่เป็นเรื่องสุขภาพดีและอายุยืนทีนี้หลังจากออกกำลังกายก็มีการบาดเจ็บบางคนก็จะเจ็บกล้ามเนื้อเอ็นฉีกไหล่ฉีกใช่ไหมครับถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วบางทียังไม่หายด้วยซ้ำคุณก็ออกกำลังกายใหม่ก็บาดเจ็บสุดท้ายกลายเป็นบาดเจ็บเรื้อรังสุดท้ายต้องไปผ่าตัดไปสแกนเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าถ้าในเวลาพอออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยเรารู้ทันทีว่าอันที่1มันต้องการสร้างคอลลาเจนเพราะฉะนั้นเราพบว่าตัวกระตุ้นที่สุดก็คือการใช้วิตามินซีมันก็จะสร้างคอลลาเจนทันทีเลยพอสร้างเสร็จปุ๊บคุณก็ไม่บาดเจ็บเรื้อรังอันที่2ก็คือมันต้องการพลังงานจะเกิดขึ้นจากการกลุ่มวิตามินดีต่างๆใช่ไหมอันที่3ได้ธาตุ2ตัวคือแคลเซียมกับแมกนีเซียมต้องเติมเข้าไปแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยสังเกตกล้ามเนื้อใช่ไหมครับอย่างเช่นผมงออย่างเงี้ยก็คือแคลเซียมผมคลายก็เป็นแมกนีเซียมเพราะฉะนั้นมันต้องมีงอมีคลายมีงอมีคลายนะแต่ถ้าเรางออย่างเดียวปุ๊บมันไม่คลายก็จะกลายเป็นปวดกล้ามเนื้อใช่ไหมครับเป็นเส้นตึงเงี้ยใช่ไหมครับมันก็จะเป็นลำพอไปกดก็เป็นลำแข็งๆเงี้ยถ้าปล่อยเรื้อรังปุ๊บมันก็จะกลายเป็นค้างถาวรขาดเลือดใช่ไหมก็เลยกลายเป็นโรคบาดเจ็บเรื้อรังใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอันที่1การออกกำลังกายเรามีการยืดหดคือวอร์มอัพก่อนคือยืดหย่อนกล้ามเนื้อก่อนแล้วพอเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งหยุดทันทีนะก็ต้องจ็อกกิ้งเล็กๆคือเป็นคูลดาวน์อ่ะใช่ไหมครับและสุดท้ายก็ยืดเหยียดอ่ะใช่ไหมครับเหมือนโยคะน่ะเขาเรียกว่าเป็นโยคะก็คือพระอาทิตย์และพระจันทร์นะ
อย่างพอเราสุริยะราชการครับเราก็ก้มนี้ไหมครับแล้วเราก็เหยียดนี้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมันจะในโบราณเขาดูว่าจริงๆมันต้องยืดต้องเหยียดนะคุณหันซ้ายคุณต้องหันขวานะคุณก้มคุณก็ต้องเงยซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนชีวิตประจำวันที่เราไปทำคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเราทำทั้งวันทั้งคืนสุดท้ายก็เป็นออฟฟิศซินโดรมเลยเพราะฉะนั้นกลับบ้านคุณก็ต้องเงยคอขึ้นฟ้าบ้างอะไรจริงๆดังนั้นเป็นเรื่องที่การแพทย์ช่วยได้หมดแล้วและความรู้มีหมดแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะไปอ่านในอินเทอร์เน็ตแล้วก็บางทีมันไม่ได้ตรงกับเราอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าประชาชนได้มีความรู้ทางด้านการแพทย์เข้าไปมากขึ้นหรือว่าถ้ามีความสนใจจริงๆว่าเราต้องการสุขภาพที่ดีเนี่ยซึ่งเราต้องทำเองแต่การทำเองโดยไม่มีความรู้เนี่ยก็มีอันตรายปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าทางหลายๆมหาวิทยาลัยก็มีการสอนวิชาการกีฬาเพราะฉะนั้นก็จะมีฟิตเนสเซ็นเตอร์ต่างๆซึ่งผมแนะนำนะครับว่าคนไข้ที่อยู่ในเมืองที่มลภาวะนี้ไม่ควรออกกำลังกายกลางแจ้งเหตุผลเพราะว่าจะชนกับมลภาวะแล้วคุณจะเป็นมะเร็งปอดก่อนที่จะมีชีวิตยืนคิดว่าการไปออกกำลังกายในฟิตเนสจะดีกว่าแล้วก็ถ้าคนในสนใจเป็นกรณีพิเศษใช่ไหมเช่นบางคนต้องการลดน้ำหนักบางคนต้องการหุ่นที่ดีบางคนต้องสร้างกล้ามเนื้อหรือบางคนที่เป็นผู้แสดงหรือนักกีฬาเนี่ยต้องการความเพรียวความทนเนี่ยเขาก็จะออกแบบร่างกายให้แต่ละคนแล้วก็ถ้ามาปรึกษาแพทย์ว่าทำยังไงที่จะได้วัตถุประสงค์นั้นทั้งแข็งแรงอายุยืนแล้วก็รูปร่างที่สวยงามตรงตามเป้าเนี่ยอันนี้ทางการแพทย์ก็ยินดีให้ความร่วมมือครับทีนี้ในส่วนการแพทย์ที่อาจจะมาช่วยได้ในคนที่ต้องการเรียกว่าเป็น maximum performance นะครับก็คือในการก่อนไปแข่งขันใช่ไหมครับระหว่างแข่งขันและแข่งขันทำอะไรบ้างถ้าเราไปดูนักกีฬาที่หรือไปแต่นักร้องนะครับอย่างนักร้องที่ดังๆอย่างไมเคิลแจ็คสันอะไรพวกนี้หรือไปเหมือนกับพี่เบิร์ดพี่ไรเนี่ยเขาจะมีหลักการในการดูแลสุขภาพนะอย่างเช่นก่อนเขาอาจจะเตรียมตัวเช่นการเตรียมกรดอะมิโนต่างๆใช่ไหมครับกรดอะมิโนนั้นก็จะเป็นสูตรซึ่งนอกจากจะดีต่อกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยบางคนนี่กล้ามเนื้อมันสลายนะครับออกการสลายแล้วสุดท้ายมันทำให้เกิดไตเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกรดอะมิโนที่ป้องกันไตเสื่อมให้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดิบก่อนไปแข่งขันก็ปลอดภัยทั้งไตก็ดีกล้ามเนื้อก็ไม่สลายนะครับทีนี้ในระหว่างออกกำลังกายเนี่ยหมายความว่ามันจะต้องการพลังงานซึ่งต้องเรียกว่าอิ่มท้องด้วยแล้วก็ต้องเป็นลีนคือไม่มีไขมันนะครับซึ่งเราสังเกตเลยนะครับว่านักกีฬาเทนนิสที่ดังๆเวลาตีไปตีมาปุ๊บเนี่ยก็จะกินกล้วยนะครับก็จะกินกล้วยทันทีเลยว่ามันจะให้พลังงานเร็วแล้วก็ให้พลังงานที่ไม่มีไขมันตอนนี้ถ้าเราไปดูนะครับเวลาเทนนิสวิมเบิลดันอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บขอกล้วยกินทันทีเพื่อเติมพลังทันทีแล้วก็ได้ทันทีทีนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บ72 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเกิดของเสียกรดแลคติกค้างใช่ไหมครับมันก็จะเมื่อยเพลียอย่างเงี้ยทีนี้ช่วงนี้เราก็จะดิบเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามิน B หรือว่าตัวสารอาหารอื่นๆเช่นวิตามิน C เข้าไปก็ภายใน72 ชั่วโมงก็จะดีขึ้นเราสังเกตเลยนะครับว่านักกีฬาที่ไปวิ่งแข่งมาราธอนนะครับหลังจากนั้นมานะครับถ้าไม่ทำอะไรเลยพวกนี้จะเป็นหวัดจะป่วยเลยนะครับบางคนก็ท้องร่วงบางคนก็เป็นไข้หวัดเพราะว่าจริงๆเพราะร่างกายกำลังขาดวิตามินสารอาหารแร่ธาตุขาดภูมิต้านทานนะแต่ถ้าเดินไปปุ๊บเนี่ยคุณก็เฟรชเลยทีนี้ถ้าบางคนที่เป็นอย่างนี้ปุ๊บก็กลายเป็นว่าออกกำลังกายไม่อยากจะออกเข้าไปแล้วก็กลับมาเป็นหวัดเพลียปวดกล้ามเนื้อเดินไม่ได้เป็นอาทิตย์ใช่ไหมครับขาล้าขาปวดเดินกระย่องกระแยงเพื่อนก็หัวเราะไปอีกนะแต่จริงๆสิ่งเหล่านี้มันแก้ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาพวกนี้แล้วก็มาปรึกษาแพทย์ได้รวมทั้งอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ขนาดการวิ่งนะครับในบางเทศบาลที่ผมเห็นนะครับแม้แต่ลู่วิ่งนะครับก็จะเป็น running นะครับคือเป็นลู่ยางเลยนะครับเพราะว่าการที่ไปวิ่งกระแทกเนี่ยมันอันตรายต่อเข่าด้วยแม้แต่รองเท้านะครับก็จะมีการดีไซน์ให้ในอุ้งเท้านะครับจะต้องแนบกับอุ้งเท้าแล้วก็รัดกระดูกเล็กๆในเท้าไม่ใช่วิ่งไปวิ่งมาแล้วกระดูกเท้านิ้วเท้าแตกเลยครับหักโดยไม่รู้ตัวเลยครับบิเลยนะเพราะว่ามันกระแทกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มันมีความยืดหยุ่นถ้าเราวิ่งไปเหมือนกับรองเท้ารุ่นใหม่ๆที่มันก็เป็นแอร์พื้นถ้ามันจะมีอากาศอยู่ครับมันก็จะเป็นบัมปิ้งครับแม้แต่การกระโดดขึ้นลงคิดว่าไปกระโดดตามที่ไหนก็ได้สุดท้ายเข่าพังนะครับปัจจุบันนี้จะต้องใช้เทมโพลีนด้วยซ้ำในการรับน้ำหนักการออกกำลังกายดีหมดนะครับแต่ว่ามันบาดเจ็บได้แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าเรารู้แล้วเราเคยเรียนพละศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลได้ประถมแล้วมันรู้เรื่องปัจจุบันการแพทย์มันล้ำหน้ามากนะครับแล้วก็มันมีประโยชน์มากแล้วก็อยากส่งเสริมให้ทุกคนออกกำลังกายสุขภาพดีรูปร่างสวยงามแล้วก็สำหรับบางท่านที่เป็นนักแสดงหรือเป็นดารานักแข่งขันนะครับก็สามารถที่จะไปแข่งกับระดับโลกได้เพราะไม่มีนักกีฬาระดับโลกคนใดก็ตามที่ปล่อยไปตามยถากรรมทุกคนใช้วิทยาศาสตร์หมด
ขอบคุณครับ สูตร Recovery Drip ของที่นี่ได้รับการออกแบบเฉพาะเพื่อฟื้นคืนความสมดุลลดความล้าเสริมความแข็งแรงแบบองค์รวมระหว่างดริปรู้สึกสบายๆเย็นๆเบาๆไม่เจ็บเลยค่ะเหมือนได้พักแต่ไม่หลับได้ชาร์จโดยไม่ต้องหยุดสวัสดีค่ะจาด้าอินเตอร์เรนะคะเป็นนักกีฬาของทางโฮก้าไทยแลนด์ค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของสปาร์ตันไทยแลนด์ค่ะตอนนี้จ้าเป็นนักแสดงของทางช่อง 7 ค่ะแล้วก็เป็นโค้ชอยู่ที่ The Movement Playground ค่ะสอนเรื่อง Obstacle Race ค่ะจริงๆจ้าเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากรู้สึกว่าการได้ออกกำลังกายเนี่ยเป็นการได้รู้จักตัวเองเราได้รู้จักตัวเองผ่านทุกการ movement เราออกกำลังกายเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแข็งแรงด้านไหนเราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ผ่านการออกกำลังกายแล้วก็อย่างเช่นการดูแลการกินโภชนาการจะรู้สึกว่าการที่เราใส่ใจในโภชนาการที่ดีต่อร่างกายเราก็รู้สึกดีข้างในด้วยเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่สนุกค่ะในการออกกำลังกายก็เลยชอบแล้วพอไปด้านเทรลเนี่ยมันเหมือนกับเราได้คอนเนคกับธรรมชาติมากขึ้นทุกการที่เราเข้าไปอยู่ในป่าการวิ่งเทรลระยะไกลๆเราได้อยู่กับธรรมชาติเราได้อยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นทุกการวิ่งของจ้าในการวิ่งเทรลเนี่ยมันเหมือนกับเราได้เรียนรู้และเติบโตไปกับตัวเองค่ะการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะทุกคนรู้ว่าเราควรจะออกกำลังกายแต่ว่าบางกีฬาที่เราชอบอาจจะทำร้ายร่างกายเรานิดนึงค่ะอย่างเช่นการวิ่งเทรลระยะอัลตร้าก็คือระยะที่มันเกิน50กิโลเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเวลาที่จ้าออกไปวิ่งเทรลระยะไกลๆแบบนี้จ้าจะรู้สึกว่าร่างกายเราจะค่อนข้างเสื่อมสภาพง่ายกว่าเดิมค่ะหรือว่าเราใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเองได้นานกว่าปกติเราอาจจะวิ่ง1ชั่วโมงเราก็ใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายสัก1วันก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าการวิ่งเทรลระยะหลายๆชั่วโมงเป็น20-30ชั่วโมงเนี่ยมันใช้เวลาเป็นทั้งอาทิตย์เลยบางทีก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยของร่างกายตัวเองเพราะฉะนั้นการหาวิธีฟื้นฟูตัวเองให้ดีหรือว่าให้ง่ายขึ้นแล้วมันจะช่วยให้เรารู้สึกเหมือนแอคทีฟมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้ก่อนที่จ้าจะรู้จักกับการดริป IV อะค่ะจ้าก็จะเทควิตามินพวกวิตามินที่สำคัญที่เราควรจะได้รับหรือว่าพวกเกลือแร่ใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ฟื้นฟูตัวเองขนาดนั้นยังไม่รู้สึกว่าสดชื่นขนาดนั้นก็เลยได้มาทำความรู้จักกับตัว Recovery Drip อะค่ะที่เราสามารถดริปเป็น IV ก่อนและหลังการออกกำลังกายอะค่ะตอนแรกจ้าคิดว่ามันสำคัญแค่ตอนหลังนี่แหละเราออกกำลังกายเสร็จแล้วเรามาดริปแล้วเราก็จะรู้สึกสดชื่นแต่จริงๆแล้วมันสามารถฟื้นฟูได้ก่อนหรือว่าให้สารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายก่อนที่เราจะไปวิ่งแล้วระหว่างที่เราวิ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึกมีพลังแข็งแรง boost energy ได้มากอันนี้เห็นได้ชัดเลยจากที่ได้ทดลองมาค่ะแล้วหลังจากนั้นเรามาดริปต่อค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราฟื้นฟูได้เร็วเราไม่ป่วยง่ายปกติเวลาที่เราไปวิ่งไกลๆอะค่ะตัวภูมิคุ้มกันของเราจะลดลงเราอาจจะป่วยได้อาจจะเป็นเจ็บคอเป็นไข้หรือว่าติดอะไรได้ง่ายอะค่ะแต่ว่าพอเรามาดริปเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่ได้ป่วยง่ายแบบที่เคยเป็นค่ะก็จ้าก็อยากชวนทุกคนมาลองกีฬาที่ชื่อว่าการวิ่งเทรลค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นระยะที่ไกลไม่จำเป็นว่าต้องวิ่งให้ได้100 โลแต่ว่าจริงๆระยะทางของการวิ่งเทรลเนี่ยมันมีตั้งแต่10 กิโลเป็นต้นไปและจะทำให้รู้ว่ามันสนุกมากค่ะการเข้าไปในป่าการที่เราได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามีสมาธิเราได้เรียนรู้ตัวเองทุกๆก้าวเลยค่ะแล้วก็จ้าคิดว่าการที่เราตัวเองไปเข้าสู่ธรรมชาติเราได้ออกกำลังกายด้วยเนี่ยมันทำให้เราทั้งจิตใจแข็งแรงแล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วเราก็จะชอบการออกกำลังกายแน่นอนค่ะผ่านมา 48 ชั่วโมงนะคะรู้สึกได้ทันทีค่ะว่าสดชื่นนะคะเสมือนหนึ่งร่างกายได้รีเฟรชนะคะปรับระบบตัวเองขึ้นมาอีกครั้งค่ะแรงบันดาลใจของ FN Medical Clinic คือการอยากเห็นนักกีฬาที่เหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายได้มีการฟื้นฟูร่างกายได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วเราอยากเห็นคนทั่วไปเข้าถึงการฟื้นตัวที่ไม่ต้องรอให้ป่วยแล้วค่อยมาดูแลตัวเองสำหรับนิยามเรื่องการกีฬาสำหรับคุณหมอนะครับก็มองว่าไม่ใช่เพื่อการแข่งขันเพื่อเอาชนะใครนะครับแต่กีฬานั้นเป็นของขวัญที่ทุกคนให้ตัวเองได้เลยนะครับจะต้องทำเองนะครับสำหรับคุณหมอนั้น Sport is Medicine
กีฬคือยาพิเศษครับ เพราะทุกขีดจำกัดมีวันอ่อนแรง แต่เราฟื้นกลับมาได้ด้วยพลังที่เข้าใจร่างกายอย่างแท้จริงที่ MN Medical Clinic Recharge Your Limit พลังที่ฟื้นได้เริ่มต้นที่คุณเลือกดูแลตัวเองก่อนจะสายไป คุณอาจจะวิ่งไกลวิ่งเร็ว แต่จงวิ่งได้นานอย่างยั่งยืน ถ้าคุณดูแลร่างกายหลังเส้นชัยด้วยพลังที่ฟื้นได้